ดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับออมได้พาตินแฟนหนุ่มที่เพิ่งคบกันได้2 เดือนมาแนะนำให้แม่รู้จักตินเป็นชายหนุ่มที่ดูสุภาพอ่อนน้อมจึงเข้ากับแม่ของออมได้เป็นอย่างดีแม่ของออมได้ชวนให้ทั้งคู่อยู่ทานข้าวเย็นที่บ้านก่อนด้วยความที่อยากเอาใจว่าที่แม่ยายตินจึงตอบตกลงในทันทีและอาสาจะไปซื้อของที่ตลาดกับออมเพื่อที่จะนำมาทำมื้อเย็นในคืนนี้ทั้งคู่ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไปตลาดในตัวอำเภอซึ่งห่างจากบ้านไปประมาณ10 กิโลพอไปถึงก็ได้เลือกซื้อผักเนื้อสดและผลไม้ต่างๆกว่าจะซื้อของที่ต้องการครบท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงแล้วพวกเขาได้ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านโดยใช้เส้นทางเดิมแต่เส้นทางนี้ในตอนกลางคืนนั้นค่อนข้างเปลี่ยวเพราะไม่มีไฟส่องสว่างแม้ตลอดเดียว2 ข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าหญ้ารกร้างเมื่อขับมาถึงโค้งตินก็สังเกตเห็นว่ามียายแก่คนหนึ่งกำลังเดินอยู่ริมถนนเขาได้บีบแตรเตือนเพราะกลัวว่าจะเกิดการเฉี่ยวชนเข้าแต่ยายแก่คนนั้นกลับหันหน้ามามองตินด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจมาเดินดุ่มๆในที่มืดๆเดี๋ยวก็โดนรถชนตายหรอกตินขับรถผ่านยายแก่ไปโดยไม่ได้สนใจอะไรขับต่อมาได้ไม่นานนักเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นยายแก่คนเดิมเดินอยู่ริมถนนแสงไฟจากหน้ารถสาดส่องไปที่ยายแก่หันควักมามองตินด้วยสีหน้าอันโกรธเกลียวก่อนที่แกจะกระโดดตัดหน้ารถทำให้เขาต้องหักหลบจนรถเสียหลักตกลงข้างทางตินถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากขาของเขาหักและหมดสติไปส่วนออมที่ซ้อนท้ายมาด้วยกลับมีเพียงแค่แผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงตินก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเขามองไปรอบๆและพบว่าตอนนี้ตนอยู่ในห้องพิเศษซึ่งเป็นเตียงคู่ส่วนเตียงข้างๆนั้นมีผ้าม่านกั้นเอาไว้และมีชายแก่คนหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นญาติของเตียงข้างๆเป็นอะไรมาล่ะไอ้หนุ่มท่าทางโดนมาหนักเลยนั่นรถล้มครับคุณตาว่าแต่คุณตาเป็นอะไรมาเหรอครับไม่ได้เป็นอะไรหรอกตาแค่มาดูอาการยายเขาแกนอนอยู่โรงพยาบาลมานานหลายเดือนแล้วขอให้ยายหายไวๆนะครับขอบใจเองก็เหมือนกันตาก็กำลังจะกลับพอดีฝากดูอาการยายแกด้วยล่ะตาแกพูดจบก็เดินออกจากห้องไปไม่นานตินก็พลอยหลับไปด้วยฤทธิ์ยาเวลาล่วงเลยมาถึงกลางดึกตินลืมตาตื่นขึ้นมาท่ามกลางความมืดมิดมีเพียงแสงไฟสลัวที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาเท่านั้นภายในห้องเงียบสงัดได้ยินเพียงเสียงเครื่องช่วยหายใจจากเตียงข้างๆโอ้ยช่วยด้วยอยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นตินคิดว่าคงเป็นเสียงจากเตียงข้างๆแต่เมื่อลองฟังดูดีๆเสียงนั้นกลับดังอยู่ใกล้ๆเขานี่เองเขามองซ้ายแลขวาด้วยความกลัวเสียงร้องนั้นยังคงดังอยู่ต่อเนื่องแต่คราวนี้เขารู้ได้ทันที
ว่ามันดังมาจากใต้เตียงของเขาเอง ตินตัดสินใจค่อยๆชะโงกหน้าลงไปมองใต้เตียงสิ่งที่เห็นทำเอาเขาอ้าปากค้างยายแก่คนเดิมที่กระโดดตัดหน้ารถของเขากำลังนอนร้องโอดโอยอยู่ใต้เตียงพร้อมกับสภาพโชกเลือดตินรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่คนแน่ๆเขาไม่สามารถหนีไปไหนได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บจึงทำได้เพียงนอนคลุมโปงฟังเสียงร้องโอดโอยของผียายแก่ตลอดทั้งคืนรุ่งเช้าเมื่ออ้อมมาเยี่ยมตินที่โรงพยาบาลตินก็รีบเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เขาได้เจอให้อ้อมฟังเธอได้แต่ทำหน้าสงสัยเพราะวันที่เกิดเหตุอยู่ๆตินก็เลี้ยวหักรถลงข้างทางเองไม่เห็นว่าจะมียายแก่อย่างที่ตินได้บอกไว้แต่อย่างใดในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้นคุณตาที่เขาเจอเมื่อวานก็ได้เข้ามาในห้องก่อนจะเปิดม่านที่กั้นอยู่ออกตินตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นว่าคนที่อยู่เตียงข้างๆนั้นคือยายแก่ที่เขาเห็นมาตลอดแกอยู่ในสภาพนอนนิ่งเป็นเจ้าหญิงนิทราตินร้องโวยวายราวกับคนเสียสติเอาแต่บอกว่าถูกผียายแก่คนนี้หลอกทำเอาทุกคนในห้องต่างพากันงุนงงไปตามๆกันเป็นไปไม่ได้หรอกยายแกยังไม่ตายจะไปหลอกเองได้ยังไงผมเห็นจริงๆนะเมื่อคืนยายแกมานอนอยู่ใต้เตียงผมยายแกถูกรถชนนอนไม่ได้สติมาหลายเดือนแล้วจะลุกไปหาเองได้ยังไงตินยังคงยืนยันเสียงแข็งและพยายามจะหนีลงจากเตียงจนอ้อมต้องจับตัวเขาเอาไว้เธอพยายามพูดปลอบใจอยู่นานและรับปากว่าจะทำเรื่องขอเปลี่ยนห้องให้และคืนนี้เธอจะมานอนเป็นเพื่อนตินด้วยคุณตาที่เห็นท่าไม่ดีแกก็เลื่อนผ้าม่านปิดไว้ดังเดิมพอตกเย็นตินก็พยายามข่มตาหลับและไม่คิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเขาอุ่นใจขึ้นเพราะมีอ้อมนั่งเฝ้าอยู่ไม่ไกลกลางดึกคืนนั้นในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังนอนหลับอยู่ๆตินก็รู้สึกหนักอึ้งและเริ่มหายใจไม่ออกเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาเขาก็ต้องตกใจสุดขีดผียายแก่กำลังยืนเหยียบอยู่บนหน้าอกของเขาพร้อมกับจ้องมองมาด้วยสายตาที่โกรธแค้นตินหันไปมองทางอ้อมและพยายามส่งเสียงเรียกแต่ก็ทำได้เพียงอ้าปากพะงาบเขารู้สึกกลัวมากแต่ก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้มึงขับรถชนกูทำไมมึงไม่ช่วยกูยายแก่พูดด้วยความโกรธแค้นทำให้ตินนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อ2 เดือนก่อนเขาได้ขับรถผ่าไฟแดงในเวลากลางดึกจนเกิดอุบัติเหตุชนคนที่กำลังข้ามถนนก่อนที่เขาจะขับรถหนีไปโดยไม่สนใจว่าคนที่ถูกชนนั้นจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรมึงจำกูได้แล้วใช่ไหมตินรู้ได้ทันทีว่าเป็นยายแก่คนนี้นี่เองที่เขาได้ขับรถชนเขาร้องไห้เสียใจก่อนจะยกมือขึ้นไหว้พร้อมกับพูดขอโทษซ้ำๆผมขอโทษครับยายผมไม่ได้ตั้งใจผมสัญญาว่าผมจะชดใช้และจะกลับไปรับผลกรรมที่ผมได้ทำไว้ผียายแก่ยืนเหยียบบนหน้าอกของเขาอยู่นานจนในที่สุดเขาก็หมดสติไปเช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาเคลื่อนย้ายร่างของยายออกไปจากห้องยายแกได้เสียชีวิตลงแล้วในคืนนั้นคุณตาผู้เป็นสามีได้แต่ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าตินที่ได้เห็นภาพนั้นก็ยิ่งทำให้เขาสลดใจและรู้สึกผิดเป็นอย่างมากเขาตัดสินใจสารภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้คุณตาฟัง
เมื่อเล่าเรื่องทุกอย่างจนหมดคุณตาแกก็ตกใจเป็นอย่างมากแม้แต่อ้อมที่นั่งฟังอยู่ด้วยก็ตกใจไม่แพ้กันคุณตาแกเดินมาตบไหล่ของตินเบาๆและกล่าวอโหสิกรรมให้ก่อนที่แกจะเดินออกจากห้องไปหลังจากที่ตินออกจากโรงพยาบาลเขาก็ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจเพื่อยอมรับความผิดทุกอย่างและต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในที่สุดก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องห้องพิเศษหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ